ทีนี้เมื่อคลี่คลายออกทางด้านปัญญานำสมาธินี่คือความอิ่มตัว ไม่หิวโหยในอารมณ์ใดๆทั้งนั้นเรียกว่าสมาธิอิ่มตัวทีนี้ก็เป็นบาลีอันดับสองขึ้นมาว่า สมาธิปริภาวิตาปัญญามหัพพลาโหติมหานิสร้างซ่าปัญญาที่อบสมาธิเป็นเครื่องหนุนแล้วย่อมเดินได้อย่างคล่องตัวนั่นตามปริยัติท่านแสดงไว้ว่าปัญญาที่สมาธิอบรมแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์สูงมากทางภาคปฏิบัติแปลออกมาก็คือว่าปัญญาที่สมาธิหนุนแล้วย่อมเดินได้อย่างคล่องตัวนั่นทีนี้ปัญญาก็สนุกพิจารณาคิดค้นในสิ่งที่ติดที่ข้องทั้งหลายเบื้องต้นก็สกุลกายนี่เองพระฟังให้ดีนะวันนี้สกุลกายไม่ว่ากายเขากายเราเป็นภูเขาภูเราทั้งนั้นไม่มีใครสนใจจะทำลายภูเขาลูกนี้ภูเขาที่อยู่ตามป่าไม้ดงทึบนั้นเขาทำลายกันเอารถไถไปเป็นถนนหนทางเป็นตึกรามบ้านช่องจากหินที่ทำลายไปนี้ไปโม่ไปทำลายให้เป็นอิฐเป็นปูนเป็นซีเมนต์เป็นซีเมนต์ขึ้นมานั่นเขาทำลายได้แต่ ภูเขาภูเราคือร่างกายของหญิงของชายของสัตว์ต่างๆทั่วโลกดินแดนนี้ไม่มีใครสนใจพินิจพิจารณามีแต่กอดแน่นตลอดด้วยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นถือว่าเป็นเราเป็นของเราถือว่าเป็นของสวยของงามเป็นของกีรังถาวรอะไรอยู่ในกายนี่สวยงามหมดดีหมดเป็นสาระโดยประการทั้งปวงกิเลสมาเหมาให้เป็นของดีทั้งหมดแม้มูดคูดเต็มอยู่ในท้องมันก็เหมาว่าดีทั้งนั้นนี่คือกิเลสกลืนดะไม่เลือกนะปัญญาจึงต้องคลี่คลายเข้าไปพินิจพิจารณาตามสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายท่านจึงสอนอาวุธอันสำคัญให้แต่พระที่บวชใหม่ว่าเกสาโลมานาขาทันตาตะโจแปลว่าผมว่าขนว่าเล็บว่าฟันว่าหนังนี่อาวุธ5ประการหรือวิชาเครื่องบุกเบิกภูเขาภูเรา5ประการนี้มอบให้พระทุกองค์ตั้งแต่สามเณรขึ้นไปเว้นไม่ได้นี่คือวิชาคือศาสตราอาวุธที่จะทำลายภูเขาภูเรานี้ลงได้แล้วถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นซึ่งหนักยิ่งกว่าภูเขาทั้งลูกนี้ได้โดยลำดับไปเพราะภูเขาทั้งลูกใครไม่เคยแบกเคยหามแต่ภูเรานี้แบกทุกคนหนักขนาดไหนไม่รู้ว่าหนักว่าเบามีแต่อุปทานความยึดมั่นถือมั่นแบกหามตลอดเวลาท่านจึงสอนให้เอาวิชานี้เข้าไปพินิจพิจารณาผมเป็นอย่างไรขนเป็นอย่างไรพิจารณาใคร่ครวญตามหลักความจริงของสิ่งเหล่านี้ทำไมโลกจึงได้ติดนักติดหนาตัวของเราด้วยนั่นแยกผมขนเล็บฟันหนังมีความสะอาดสะบ้านเป็นเขาเป็นเราที่ไหนผมก็เป็นเส้นแต่งกันสดสวยงดงามโก้เก๋เวลามันตกลงเส้นผมตกลงเพียงเส้นเดียวในอาหารแล้วไม่กล้าจะรับทานนะทั้งที่รักว่าชอบว่าสวยว่างามตกไปในอาหารแล้วยังไม่กล้ารับทานทำไมจึงเอามือเขียนตีนโลกอย่างนั้นถ้าว่าสวยงามกลืนมันหมดทั้งจุกเลยผมนั่นน่ะมีเท่าไรตัดออกมากลืนกับไปกับน้ำแกงไปเลยนั่นเพราะมันสวยมางามแต่ไม่เห็นใครทำได้นี่แหละกิเลสมันหลอกอย่างนี้ท่านจึงสอนให้ขี้คลายดูสิ่งเหล่านี้ผมขนเล็บเป็นยังไงก็เห็นกันแล้วไปตกไปแต่งให้มันสวยมันงามที่ไหนภาษาเล็บหมามันก็มีเล็บไม่เห็นมีตกมีแต่งอะไรมันก็เป็นเล็บหมาอยู่นั้นแต่เล็บคนทำไมไปเที่ยวหาตกหาแต่งหาสีนั้นสีนี้ซื้อมากี่บาทกี่สตางค์ก่อความยุ่งเหยิงวุ่นวายความสิ้นเปลืองให้แก่ตนเพราะร่างกายภูเขาภูเรานี้มากน้อยเพียงไร
เครื่องตกแต่งร่างกายนี่หมดมากต่อมากไม่เคยคำนึงถึงความสิ้นเปลืองก็เพราะมันสกปรกนั่นเองจึงต้องเอามาชะมาล้างมาตกมาแต่งให้สวยแม่งามตามอุบายกลวิธีการของกิเลสหลอกลวงสัตว์โลกที่โง่เขลามากที่สุดคือพวกเรานี่สอนวิธีแก้ถอนถอนอันนี้ออกพิจารณาคลี่คลายดูผมเป็นยังไงขนเป็นยังไงเล็บฟันหนังเป็นยังไงเทียบของเขาของเราพอถึงหนังแล้วท่านหยุดเพราะหนังนี่ครอบหมดแล้วในร่างกายของเราทั้งสัตว์ทั้งบุคคลคนและสัตว์ไม่มีหนังดูกันไม่ได้เลยหญิงชายไม่มีเมื่อถลกหนังออกเรียบร้อยแล้วมีแต่ตัวแดงโล่ดูกันได้ที่ไหนไปรักไปชอบกันที่ตรงไหนนั่นเอาความจริงดูเข้าไปถึงหนังถลกหนังออกแล้วเป็นยังไงดูกันได้ไหมนี่เรื่องปัญญาที่จะถอดถอนกองทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายเป็นกองทุกข์มากพิจารณาตามสิ่งเหล่านี้แล้วจะถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นพร้อมกับการถอนความทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นนี้ออกในขณะเดียวกันพิจารณาแยกแยะดูทุกสัตว์ทุกส่วนเข้าไปในเนื้อเป็นยังไงเนื้อสัตว์กับเนื้อเราต่างกันยังไงรักกันที่ตรงไหนชอบกันที่ตรงไหนทำไมถึงรักถึงชอบนักเอาหนังบางๆห่อไว้เท่านั้นก็เป็นบ้ากันทั้งโลกทั้งสารทั้งเขาทั้งเหล่าเพราะฉะนั้นพระองค์จึงสอนให้ถลกหนังออกมันเป็นยังไงแล้วให้ดูนั่นให้ดูถึงความจริงนี่คือความจริงมันสะอาดที่ตรงไหนร่างกายนี้ทำไมจึงเสกสรรพันยอเอาปลอมๆว่ามันสวยมันงามมันสวยงามที่ไหนถ้าสวยงามแล้วตกแต่งหาอะไรชะล้างหาอะไรอะไรจะสกปรกโสมมยิ่งกว่าร่างกายของสัตว์ของบุคคลเฉพาะอย่างยิ่งของเราแต่ละคนละคนชะล้างทุกวันไม่ชะล้างไม่ได้ตัวนี้เป็นตัวสกปรกเครื่องนุ่งห่มใช้สอยพอไปค้าเข้ากับร่างกายแม้จะสะอาดยิ่งกว่าผ้าทิพย์เทวดาก็ตามมันก็สกปรกประตามกันหมดเพราะร่างกายเป็นรวงรังแห่งความสกปรกอะไรเข้ามาเฉียดมาติดพันเข้ามันจึงกลายเป็นของสกปรกอยู่ในบ้านก็ต้องเช็ดต้องล้างต้องถูกันเอาผ้ามานุ่งมาห่มก็ต้องซักต้องฟอกต้องเช็ดต้องถูต้องทำความสะอาดตลอดเวลาถ้ามันสะอาดจริงๆสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ควรจะได้ซักฟอกก็เพราะความสกปรกที่เองไปเปื้อนเปื้อนกับสิ่งเหล่านั้นนี่ละเรียกว่าพิจารณาเพื่อถอดถอนจิตใจออกจากทุกข์ เมื่อพิจารณาสิ่งเหล่านี้รอบคอบนี่สรุปความลงไปธรรมดาแต่การพิจารณานี้ซ้ำๆซากๆไม่ได้หยุดได้ถอยเอานี้เป็นงานของใจเลยเถอะพิจารณาคลี่คลายตลอดเวลาจิตจะมีความชำนิชำนาญจะค่อยถอนตัวออกไปถอนตัวออกไปจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายอันนี้แล้วก็เบาขึ้นเรื่อยๆจิตจะเบาขึ้นพอพิจารณาร่างกายนี้รอบหมดเรียบร้อยแล้วถอนอุปทานความยึดมั่นในร่างกายนี้หมดโดยสิ้นเชิงความว่ารักว่าชอบกิเลสตัณหาตัวราคะตัณหานี่ม้วนเสือลงไปไม่มีสิ่งใดเหลือเลยนั่นเท่ากับทุกข์ที่กองยิ่งหนักยิ่งกว่าภูเขานี่ได้ม้วนเสือลงไปตามๆกันด้วยการพิจารณาร่างกายนี้รอบขอบชิดหมดแล้วนี่การพิจารณาร่างกายนี่เรียกว่างานของพระเพื่อลื้อถอนตนออกจากกองทุกข์พิจารณาอย่างนี้ขั้นนี้เป็นขั้นที่หนักมากสำหรับนักปฏิบัติที่จะถอดถอนกิเลสตัวตั้งภพตั้งชาติคือตัวนี้แหละตัวกามกิเลสตัวรักเขารักเราร่างสกุลกายทั้งหญิงทั้งชายนี้เป็นกิเลสที่หยาบโลนมากสกปรกมากโรคชอบกันมากยึดถือกันมากความทุกข์จึงเต็มไปทุกหย่อมยากเมื่อถอดถอนอันนี้แล้วจิตหายกังวลจิตดีดขึ้นสิ่งเหล่านี้จมลงไปตามสภาพเดิมของเขากลายเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟด้วยอำนาจของปัญญาพิจารณารอบเรียบร้อยแล้วถอนตัวออกมาความยึดมั่นถือมั่นไม่มีจิตก็เบาหวิวที่นี่หมดรวงรังแห่งกามกิเลสทั้งหลายอยู่กับร่างกายของหญิงของชายการรื้อถอนรวงรังอันนี้จึงรื้อถอนด้วยปัญญาเฉียบขาดผาดโผนโจรทะยานมากทีเดียวเมื่อรอบกันเรียบร้อยแล้วจิตถอนออกมาแล้ว
สิ่งกวนใจที่เราเคยยุ่งเหยิงวุ่นวายก่อความทุกข์ให้ทั้งวันทั้งคืนกดห่วงจิตใจตลอดเวลานี้จะถอนไปพร้อมกันหมดกับความถอนร่างกายนี้ออกราคะตัณหาหมดสิ้นไปโดยประการทั้งปวงไม่มีอะไรดิใดดิ้นว่าจะรักสิ่งใดจะไปเกลียดสิ่งใดชังสิ่งใดมันถอนหมดแล้วนี่เป็นขั้นหนักมากพอภาวนามาถึงขั้นนี้แล้วและถอดถอนขั้นนี้ได้หมดแล้วจิตจะเป็นนามธรรมพิจารณานามธรรมร่างกายหมดความหมายแล้วกิเลสตัณหาที่เกี่ยวข้องกับร่างกายได้แก่ราคะตัณหามุดมอดประจำตามกันเหลือแต่ พวกนามธรรมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเกิดแล้วดับดับแล้วเกิดซักฟอกฝึกซ้อมกันตลอดไปจิตใจก็ปัญญาก็มีความแก้วกล้าสามารถเริ่มมาแล้วตั้งแต่ขั้นร่างกายสุปัญญาที่ใช้ในร่างกายนี้เป็นปัญญาที่ผาดโผนโจรทะยานมากที่สุดพอกิเลสประเภทต่อต้านกันอย่างหนักได้แก่กิเลสกามกิเลสกามราคะเกี่ยวกับเรื่องร่างกายนี้สิ้นสุดลงไปแล้วปัญญาขั้นที่ผาดโผนโจรทะยานนี้จะหมดหน้าที่ไปเหลือตั้งแต่ปัญญาขั้นกลางไปหาขั้นละเอียดปัญญาเริ่มเป็นอัตโนมัติทำหน้าที่ของตนมาตั้งแต่กามกิเลสร่างกายที่มีความคล่องแคล่วด้วยการพิจารณานี้จิตใจจะหมุนตัวเป็นธรรมจักรไปเลยแต่ผาดโผนโจรทะยานมากพอเรื่องราวเหล่านี้ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วจิตไม่ต้องมีใครบอกก็รู้ว่าสิ้นแล้วจากอุปทานความแบกภูเขาทั้งลูกภูเราทั้งคนได้สิ้นสุดลงไปแล้วก็เหลือตั้งแต่จิตที่มีความสะอาดผ่องใสเป็นท่านเรียกว่าถ้าเป็นขั้นธรรมท่านเรียกว่าสำเร็จพระอนาคามีเป็นขั้นที่สามขั้นที่หนึ่งสำเร็จเป็นพระโสดาขั้นที่สองเป็นพระสกิทาคาขั้นที่สามเป็นพระอนาคานี่ขั้นนี้ขั้นขว้างกามกิเลสให้มุดมอดลงไปภายในจิตแล้วเป็นขั้นพระอนาคาท่านเป็นขั้นอนาคานี้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้วแน่ในหัวใจตัวเองคำให้พาให้เกิดให้ตายไม่หยุดไม่ถอยที่หนักหน่วงทวงที่สุดคือกามกิเลสพาให้สัตว์โลกทั้งหลายรับความทุกข์ความทรมานมากที่สุดคือกามกิเลสและโลกก็ชอบมากที่สุดคือกิเลสตัวนี้มันเคลือบน้ำตาลใบหวานซึ่งที่สุดคือกามกิเลสโลกเสียดายไม่อยากปล่อยอยากวางกันนะพอปล่อยวางแล้วความเสียดายนี้ก็มาเห็นโทษทีหลังเพราะสิ่งที่พ้นไปแล้วนั้นเหนือกว่าแล้วก็มาเห็นโทษความเสียดายนี้แล้วก้าวเข้าสู่ทางด้านปัญญาขั้นกลางเป็นอัตโนมัติที่นี่นะอัตโนมัติล้วนๆก็เริ่มมาแล้วตั้งแต่ขั้นร่างกายที่พิจารณาช่ำชองไปโดยลำดับจากนั้นพอผ่านร่างกายนี้ไปแล้วก็เป็น ปัญญาอัตโนมัติสติอัตโนมัติไม่มีคำว่าเผลอทีนี้ไม่ต้องตั้งสติปัญญาไม่ต้องตั้ง เป็นธรรมจักรหมุนตัวเพื่อถอดถอนกิเลสไปโดยลำพังตัวเองเรียกว่าอัตโนมัติเช่นเดียวกับกิเลสที่เคยผูกมัดรัดรึงเราด้วยความคิดความปรุงด้วยความยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตโนมัติของมันเองเวลาขยับขยื่นจิตออกไปในแง่ใดมุมใดกิเลสจะเป็นผู้พาหมุนสร้างผลประโยชน์ของมันเพื่อวัฏจักรตลอดไปทีนี้เมื่อสติปัญญามีกำลังแก่กล้าสามารถแล้วก็กลับตลปัดกันปัญญาตามคลี่คลายตามแก้ตามถอดตามถอนโดยอัตโนมัติของตนเช่นเดียวกับกิเลสทำงานของมันโดยอัตโนมัติสติปัญญาขั้นนี้จะเป็นขั้นธรรมจักรหมุนตัวเป็นเกลียวได้รั้งเอาไว้เพราะความเพียรกล้าไม่อยากหลับอยากนอนทั้งวันทั้งคืนหมุนติ้วอยู่กับหน้าที่การงานเพื่อความหลุดพ้นด้วยความเพลิดเพลินอย่างเดียวนี่เรียกว่าปัญญาสติปัญญาอัตโนมัติ ในทางปริยัติท่านบอกว่าภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาล้วนๆ
ทีนี้ก็มาปรากฏกับการปฏิบัติของผู้บำเพ็ญทั้งหลายว่าเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของตนโดยแท้เป็นปัญญาที่หมุนเป็นธรรมจักรโดยอัตโนมัติตลอดไปที่นี่ตามต้อนตามเผากิเลสประเภทใดผ่านเข้ามาสติปัญญานี้จะทำหน้าที่เองทำหน้าที่เองหมุนตัวไปเผากันไปเรื่อยๆเหมือนไฟได้เชื้อกิเลสเหมือนเชื้อไฟเชื้อไฟมีอยู่ตรงไหนไฟจะติดตามเผาไหม้ตลอดไปเชื้อไฟละเอียดสติปัญญาก็ละเอียดตามเผาตามไหม้กันเรื่อยไปจนกลายเป็นมหาสติมหาปัญญาขึ้นภายในจิตใจเบื้องต้นเป็นสติปัญญาอัตโนมัติหนุนกันไปกลายเป็นมหาสติปัญญามหาสติมหาปัญญาที่ละเอียดแหลมคมมากเหมาะสมกับการฆ่ากิเลสส่วนละเอียดเป็นลำดับไปหากเหมาะสมกันเป็นเราไม่ต้องไปคิดไปอ่านหาเครื่องมือใดมาเครื่องมือคือสติธรรมปัญญาธรรมเป็นศาสตราวุธที่สำคัญเหมาะสมกับการปราบกิเลสทุกประเภทตั้งแต่หยาบถึงขั้นละเอียดสุดจะพอเหมาะพอดีก็ไปเป็นลำดับถึงขั้นกิเลสซึมซาบกิเลสละเอียดเหมือนเชื้อไฟละเอียดไฟก็ตามเผาตามไหม้กันไปอย่างละเอียดละออจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นกิเลสมีความละเอียดแหลมคมจนถึงขั้นอวิชชานี่ละเอียดแหลมคมมากที่สุดในวงปฏิบัติถ้าไม่มีครูมีอาจารย์คอยแนะนำสั่งสอนไว้แล้วใครจะต้องไปติดด้วยกันเพราะกษัตริย์วัฏจักรเครื่องหมุนเวียนสัตว์โลกเครื่องหลอกลวงสัตว์โลกนี้ไปสูงสุดยุติกันที่อวิชชาปัจจยาสังขารานี่เรียกว่ากษัตริย์วัฏจักรเราชำระกิเลสประเภทใดลงไปโดยลำดับก็เห็นโทษมันแล้วชำระเป็นลำดับพอไปถึงอวิชชานี้แล้วกลายเป็นนางงามจักรวาลขึ้นไปทั้งที่แต่ก่อนเราวาดภาพอวิชชาไว้ว่าเป็นเสือโคร่งเสือดาวเป็นยักษ์เป็นผีเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อผู้ปฏิบัติแต่พอเข้าไปถึงตัววิชาจริงๆแล้วซึ่งเป็นกษัตริย์วัฏจักรแล้วกลายเป็นนางงามจักรวาลเป็นเทวบุตรเทวดาอินพรหมสวยงามไปหมดอ้อยอิ่งไปหมดความสว่างกระจ่างแจ้งก็คืออวิชชาความอ้อยอิ่งคือความอัศจรรย์ก็อยู่ในอวิชชามหาสติมหาปัญญายังไปเป็นองค์รักษามันได้แต่เพียงว่ามหาสติมหาปัญญาถึงจะหลงขนาดไหนก็ไม่ทิ้งลวดลายของมหาสติมหาปัญญาพินิจพิจารณาสุดท้ายก็จับได้ทำลายก็ลงม้วนเสื่อขาดสะบั้นลงไปในเวลานั้นนี่เป็นธรรมจักรที่หมุนวัฏจักรขาดสะบั้นลงในเวลาที่อวิชชาพังลงนั้นโดยสิ้นเชิงแล้วนั่นท่านเรียกว่าบรรลุพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระอรหันต์ตรัสรู้ที่จุดอวิชชาม้วนเสือนี่แหละนี่คือร่องรอยแห่งความเกิดตายของสัตว์โลกมากี่กับกี่กันนับไม่ได้ไม่ว่าเขาว่าเราเกิดมานี้หลายกับหลายกันเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นผีเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์ตกนรกอเวจีเป็นมากี่ครั้งกี่หนเจ้าของผ่านมานับไม่ได้นับไปได้ตลอดมานี่ร่องรอยของกิเลสตัวนี้ของอวิชชาพาให้สัตว์เกิดสัตว์ตายไม่มีใครรู้ใครเห็นแต่เวลาภาคปฏิบัติแล้วตามรอยมันเข้าไปตั้งแต่ความวุ่งซ่านตั้งรากฐานของจิตเป็นสมาธิขึ้นไปจนกระทั่งถึงขั้นปัญญาตามต้นสะเก็ดเรียกว่าแกะรอยอวิชชาไปเรื่อยๆแกะรอยกิเลสไปเรื่อยจนถึงขั้นถึงอวิชชาแล้วทำลายกันขาดสะบั้นลงในเวลานั้นนั่นแลวัฏจักรวัฏจิตความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแห่งความเกิดแก่เจ็บตายของสัตว์โลกไม่มีประมาณไปยุติกันลงที่จุดนั้นพระพุทธเจ้าก็ตามรอยอวิชชาคือความเกิดตายได้สิ้นสุดลงในคืนวันเดือน6 เพ็ญคือตามอวิชชาทันในคืนวันนั้นสังหารกันในคืนวันนั้นพระอรหันต์แต่ละองค์ที่ตรัสรู้ในสถานที่ใดคือท่านตามร่องรอยแห่ง
วัตจักรวัตจิตนี้ไปถึงตัววิชาทำลายวิชาขาดสะบั้นลงในที่นั้นๆจึงเรียกว่าองค์นั้นบรรลุธรรมในที่นั่นที่นี่เวลาเท่านั้นเท่านี้นั่นคือท่านสังหารวิชาขาดสะบั้นลงจากใจหลุดพ้นแล้วนั่นนี่ละที่สิ้นสุดยุติของความเกิดตายแห่งสัตว์โลกมาสิ้นสุดยุติลงด้วยจิตตภาวนาสังหารหรือฆ่ากันให้สิ้นซากลงไปได้โดยสิ้นเชิงไม่มีใดเหลือนี่คือผลแห่งการปฏิบัติ ปริยัติเราศึกษาเราเรียนมาแล้วมากน้อยจะเรียนจบพระไตรปิฎกก็ตามพระไตรปิฎกท่านไม่ผิดเราผู้ไปเรียนไปจำมานั้นไม่ปฏิบัติตามที่เรียนจำมานั้นก็เรียกว่าเราผิดพระไตรปิฎกไม่ผิดแต่เราผู้ไม่ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเราก็เป็นผู้ผิดพระไตรปิฎกท่านบอกไว้ว่ามีพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกเช่นพระวินัยปิฎกเราเรียนจำได้พระวินัยปิฎกคล่องแคล่วว่องไวทุกสิ่งทุกอย่างสิกขาบทน้อยใหญ่เราจำได้หมดแต่เราไม่ปฏิบัติตามกลับไปล่วงเกินสิกขาบทวินัยที่ท่านห่วงห้ามไว้เสียก็เลยกลายเป็นถ้าผิดมากโทษก็ถึงขั้นเป็นปาราชิกนั่นลดกันลงมาโทษถึงขั้นสังฆาทิเศษนิสสกีปาจิตตีโดยลำดับลำดามาเพราะโทษแห่งการข้ามเกินความจดจำของตนที่เรียนจากพระไตรปิฎกซึ่งเห็นว่าถูกต้องแล้วแต่เราเป็นผู้ผิดเพราะเรียนแล้วฝ่าฝืนความจำที่เรียนมาก็มาทำลายตนเองนี่ความผิดอยู่ที่เราไม่ปฏิบัติตามความจำมาแต่ฝ่าฝืนทำลายความจำของตนมาก็เป็นโทษแก่ตนเองนี่เมื่อเรานำมาปฏิบัติ เพื่ออัดเพื่อทำแล้วศีลก็บริสุทธิ์ก็เรียกว่าผู้เรียนมาแล้วโดยถูกต้องจำมาแล้วและปฏิบัติตนโดยถูกต้องก็เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์มีความร่มเย็นเป็นสุขสงบเย็นใจ และบำเพ็ญทางสมาธิร่างของศีลก็ปรากฏกับเราแล้วเรียกว่าแปลนของศีลก็มาอยู่กับเราเราปฏิบัติก็เป็นการสร้างแปลนแห่งศีลขึ้นที่ตัวของเรา เราปฏิบัติสมาธิร่างแห่งสมาธิก็มาปรากฏกับตัวของเราคือใจเริ่มสงบขึ้นเรียกว่าบ้านของเราสมาธิของเราเริ่มเป็นรากเป็นฐานขึ้นมาจนกลายเป็นปัญญาเนี่ยก้าวขึ้นเป็นลำดับสร้างขึ้นเป็นลำดับร่างของสมาธิร่างของปัญญาสร้างขึ้นเป็นปัญญาจากปัญญาแล้วเป็นมหาสติมหาปัญญาสูงขึ้นเป็นลำดับจนกระทั่งวิมุตติหลุดพ้นนี่เรียกว่าเราเรียนตามแปลนแห่งพระไตรปิฎกนั้นมาปฏิบัติตนเองให้ถูกต้องตามที่พระไตรปิฎกที่บอกแล้วผลคือความหลุดพ้นเป็นสมบัติของเราถ้าว่าบ้านก็บ้านเต็มภูมิทำก็ทำเต็มใจเริ่มตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติหลุดพ้นทำเต็มหัวใจเรียกว่าบ้านเต็มหลังแล้วจากการปลูกสร้างไปจากแปลนที่เราเอามากางนี่เราเอาพระไตรปิฎกมากางแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นเราก็ทรงมรรคทรงผลเต็มภูมิแห่งความสามารถของเรานี่เรียกว่าผลแห่งการปฏิบัติศาสนาแปลนไม่คลึไม่ล้าสมัยธรรมก็ไม่คลึไม่ล้าสมัยถ้าเรานำมาปฏิบัติแปลนไหนดึงออกมาปลูกก็สำเร็จบ้านเรือนไปตามแปลนนั้นๆขนาดไหนก็เป็นขนาดนั้นทีนี้แปลนของอัดของธรรมของศีลสมาธิปัญญาก็เป็นไปตามกำลังความสามารถของผู้ปลูกสร้างแปลนนั้นๆให้สำเร็จขึ้นเป็นสมบัติของตนเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาถ้าเต็มภูมิแล้วก็เป็นวิมุตติหลุดพ้นขึ้นภายในใจของเราเองนี่เรียกว่าภาคปฏิบัติศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าขอให้ชาวพุทธทั้งหลายได้พึงทราบอย่างถึงใจเลยว่าธรรมของพระพุทธเจ้านั้นสดร้อนอยู่ตลอดเวลาประหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่กับธรรมที่สอนพวกเรานี้เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้กับพระอานนท์นั้นว่า นี่เอาความย่อๆมาพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง
เมื่อพระอานนท์ทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงปรงพระชนมายุในเดือน3 เพ็ญว่าเดือนจากนี้ไป3 เดือนคือเดือน 6 เพ็ญเราจะปรินิพพานเป็นพระวจาที่เด็ดขาดจากองค์ศาสดาพระอานนท์ทราบแล้วเกิดความสะดุ้งเสียอกเสียใจวิ่งเข้าไปกราบอาราธนาพระพุทธเจ้าว่าขอให้ทรงพระชนมายุอยู่เป็นเวลานานพระองค์ก็ถ้าภาษาของเราก็เรียกว่าดุทันทีตวาดทันทีเลยว่าอานนท์มาหวังอะไรกับเราอีกนั่นธรรมวินัยที่เราสอนไว้นั้นสมบูรณ์แบบเพื่อมรรคผลนิพพานหมดแล้วธรรมทั้งหมดสอนเพื่อมรรคเพื่อผลไม่มีอะไรบกพร่องแล้วอานนท์จะมาหวังอะไรกับเราอีกนั่นนี่คือว่าธรรมนี่แหละที่เราสอนไว้เรียบร้อยแล้วนี่แหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคตเมื่อเราตายไปแล้วนั่นจากนั้นมาก็ทรงรูปหลังพระอานนท์บ้างว่าอานนท์ถ้ายังมีผู้ปฏิบัติดีตามหลักธรรมที่เราสั่งสอนไว้แล้วนี้คือแปลนอันถูกต้องดีงามนี้พระอรหันต์ไม่สูญจากโลกนะอานนท์นั่นเนี่ยจุดสำคัญถ้ามีผู้ปฏิบัติตามอยู่แปลนที่ทรงแสดงไว้เรียบร้อยนี้คือธรรมตำรานี่แหละอยู่แล้วพระอรหันต์ไม่สูญจากโลกนะอานนท์นั่นถ้าไม่มีผู้ปฏิบัติแล้วเป็นยังไงพระองค์ไม่กล่าวถึงจะเกาะชายจีวรอยู่มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเมื่อไม่ปฏิบัติตามมีผลแห่งการปฏิบัติตามศาสนาของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นธรรมสดๆร้อนๆแก่ชาวพุทธของเรานับว่าชาวพุทธของเราเกิดมามีอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารจึงได้พบพระพุทธศาสนาซึ่งไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่จะพบได้อย่างง่ายดายเลยตายไปกี่ภพกี่ชาติจะพบศาสนาพุทธอันเอกอุอย่างนี้ไม่มีอันศาสนาใดๆนั้นเราไม่พูดถึงแหละรวมได้แต่ว่าเป็นศาสนาของคนมีกิเลสคนมีกิเลสย่อมเป็นเหมือนเราท่านจะเสกสรรปั้นยอตนว่าเป็นศาสดาไหนก็คือครั้งกิเลสเป็นศาสดานั่นแหละแต่ศาสดาองค์เอกคือพระพุทธเจ้านี้เป็นศาสดาที่สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิงรู้แจ้งแทงทะลุเรียกว่าโลกวิถูรู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงและแม่นยำทุกอย่างพระญาณอย่างทราบแม่นยำหมดแล้วนำมาสั่งสอนสัตว์โลกให้ปฏิบัติตามในแง่ที่ชั่วก็ให้พยายามละกันในแง่ที่ดีก็ให้พากันบำเพ็ญอย่าไปท้าทายต่อบาปต่อกรรมต่อนรกอเวจีว่าไม่มีจะเป็นการทำลายตนสดๆร้อนๆพอลมหายใจขาดสะบั้นลงไปเท่านั้นนรกมีหรือไม่มีผู้สร้างกรรมหนาละมกจะเป็นผู้เจอเองคนอื่นผู้ไม่สร้างอย่างนั้นไม่เจอใครสร้างคุณงามความดีจะไปเจอสถานที่ดีตามบุญกรรมของตนสร้างเอาไว้ใครสร้างความชั่วช้าลามกจะไปเจอของที่ไม่พึงปรารถนานั่นแหละโดยไม่ต้องสงสัยเพราะธรรมไม่มีลำเอียงผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูกสิ่งใดมีบอกว่ามีไม่โกหกหล่อแหละเช่นกิเลสซึ่งเป็นตัวโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นเก่งที่สุดนับแต่โคตรแท้ของมันลงมาเป็นสกุลแห่งความต้มตุ๋นสัตว์โลกให้หลงตามทั้งนั้นแต่ธรรมพระพุทธเจ้านี้ไม่มีให้พากันตั้งใจปฏิบัติวันหนึ่งอย่าลืมพระพุทธเจ้าคือพุทโธธัมโมสังโฆภายในจิตใจเรียกว่าเรามีที่ยึดที่เกาะมีธรรมอันเอกเกาะจิตใจของแล้วใจของเราก็พลอยชุ่มเย็นไปด้วยมีชีวิตอยู่เราก็ชุ่มเย็นเพราะใจของเรามีหลักคือธรรมเป็นเครื่องประกันตายแล้วเราก็ไปสวรรค์ไม่ต้องสงสัยสวรรค์ไม่ใช่ลมปากเฉยๆนรกไม่ใช่ลมปากของพระเจ้ามาหลอกลวงโลกนะเป็นความจริงล้วนๆทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วใครอยากกล้าหาญชาญชัยต่อต้านหรือเป็นข้าศึกรบพระพุทธเจ้าว่าสิ่งที่ทรงแสดงไว้แล้วนั้นไม่มีถ้าไม่อยากจมทั้งสดๆร้อนๆอย่าฝ่าอย่าฝืนให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติสมกับเรามีวาสนาบุญญาภิสมภารแล้วมาพบพระพุทธศาสนาและนับถือเคารพเลื่อมใสแล้วปฏิบัติตาม
คุณงามความดีที่เป็นสมบัติของใจแท้ได้แก่การสร้างความดีทั้งหลายนี่คือหลักของใจที่ยึดของใจที่ฝากเป็นฝากตายของใจอย่าได้ปล่อยอย่าลดอย่าละอย่าวางส่วนภายนอกเราก็อาศัยเป็นธรรมดาบ้านเรือนเงินทองเข้าของไร่นาสาโทตึกรามบ้านช่องนั่นเป็นสมบัติทางร่างกายได้อาศัยเวลามีชีวิตอยู่เวลาสิ้นชีวิตลงไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็หมดความหมายแต่บุญกรรมที่เราสร้างไว้นั้นทั้งบาปทั้งบุญนั้นมีความหมายเต็มตัวด้วยกันใครสร้างบาปก็จะแผดเผาตัวเองใครสร้างบุญก็จะมีความอบอุ่นหนุนตัวเองขึ้นไปสู่สุคติขึ้นไปโดยลำดับวันนี้การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่กำลังวังชาขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็อุตส่าห์มาฟังและขนขวายช่วยชาติเต็มกำลังความสามารถของเรา ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ผิดคาดผิดหมายนึกว่าคนจะไม่มากเพราะเป็นจังหวัด ไม่ค่อยใหญ่โตนักแต่เวลาเข้าไปสู่สถานที่นั้นแล้วเต็มไปหมดด้วยประชาชนนับตั้งแต่ท่านผู้ราชการจังหวัดรองผู้ราชการจังหวัดตำรวจเจ้าหน้าที่ทั้งหลายพร้อมกับประชาชนศรัทธาเข้าไปรวมกันบริจาคเป็นกำลังจากความรักชาติของตนเข้าอุดหนุนชาติไทยของเราจึงเป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างมากแล้วบัดนี้จึงขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเถิดเทศว่าไม่นานมันเท่าไหร่กี่นาทีเนี่ยฮะ3 ทุ่มพอดีเทศกี่นาที55 นาทีเลยวันนี้เทศนึกว่าไม่มากก็ถึง55 นาทีนั้นวันนี้เทศเอ็นไปทางพระบ้างโยมนะเอารัดเอาเปรียบพระมากไปทุกวันเราก็โลเลแล้วก็เอ็นไปตามโยมแต่วันนี้สติระลึกได้หันมาทางพระโยมอย่ามายุ่งก็แล้วกันเราเทศสอนพระต่างหากนะนี่วันพรุ่งนี้ก็จะออกเดินทางเวลาไหนไม่ทราบเครื่องบินเขาจะมารับตอนไหนว่าจะไปเครื่องบินเครื่องบินจะมาตอนไหนได้กำหนดเวลากันแล้วยัง9 โมงเหรอถ้างั้นก็พอฉันเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางนั่นแหละออกจากนั้นเราก็ขึ้นเครื่องบินไปที่เชียงรายแล้วก็ดูวันหลังดูจะเทศที่เชียงรายวันที่22วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่21วันที่22ไปถึงเชียงรายยังไม่ได้เทศวันที่23เทศเชียงรายพอวันที่24ฉันเสร็จแล้วก็จะได้รีบออกเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีคณะแพทย์จากเมืองไทยของเรานี่แหละไปเรียนและทำงานอยู่ที่เมืองนอกรวมกันมาบริจาคเพื่อช่วยชาติไทยของเราที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันที่24นั้นพร้อมกับทางมหาวิทยาลัยและประชาชนทั้งหลายรวมกันในวันนั้นประมาณบ่าย 2 โมงจะเป็นวันแสดงธรรมบ่าย 2 โมงของวันที่24พอลงจากเครื่องบินแล้วก็เข้าเทศที่มหาวิทยาลัยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ย้อนกลับมาดูจะลงเชียงใหม่แล้วมั้งพอลงจากเครื่องบินแล้วก็จะไปพักค้างที่พะเยาหลังจากนั้นแล้วก็เทศที่พะเยาแล้วก็ไปอุตรดิตถ์หน่อยจากอุตรดิตถ์แล้วก็ย้อนมาแพร่เสร็จจากแพร่แล้วถึงจะได้กลับอุดรก็ประมาณวันที่1นี่ก็ทราบว่าฟ้าหญิงท่าน
นิมนต์มาเวลานี้เราก็ยังไม่มีการตอบรับอะไรให้ไปพิจารณาเรียบร้อยก่อนอันนี้จึงไม่แน่นอนในวันที่ 4เป็นงานพระราชสมภพของท่านเรียกว่าวันเกิดท่านนิมนต์มาเรายังไม่ได้รับตอบว่าไงอันนี้จึงยังแน่ไม่ได้จากนั้นวันที่ 10ก็จะออกเดินทางไปกรุงเทพแล้วงานก็จะมีติดต่อเป็นลำดับลำดาไปจนกระทั่งกับว่าวันที่26ชนพรรษาถึงจะได้กลับไปอุดรเนี่ยระยะนี้หลวงตาไม่ค่อยวางเลยนะอุตส่าห์พยายามอุ้มชาติบ้านเมืองของเราด้วยความเมตตาล้วนๆเราไม่มีอะไรแล้วใน3 แดนโลกฐานที่ได้เปิดหัวอกให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบในผลแห่งการปฏิบัติตามศาสนาของพระพุทธเจ้าเราได้ผลเป็นที่พอใจเราไม่มีอะไรสงสัยแล้วในธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงนับแต่ผลที่พระองค์ได้ตรัสรู้ขึ้นมาเป็นผลเช่นไรเราหายสงสัยผลเช่นนั้นกับหัวใจของเราเป็นอันเดียวกันเรียบร้อยแล้วจึงไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าเรียกว่าของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันเป็นของจริงอย่างเดียวกันแล้วถามกันหาอะไรนี่เรียกว่าธรรมมันเลิศเลอมีอยู่ในวงพุทธศาสนาของเราเท่านั้นนะไม่มีใครสามารถอาจเรื่องที่จะสอนวิถีทางเดินก้าวเข้าไปสู่วิมุตติหลุดพ้นได้เหมือนพุทธศาสนาของเรานี่จึงเรียกว่าเป็นศาสนาเอกตรัสรู้ขึ้นมาเป็นผู้สิ้นกิเลสแล้วสอนสัตว์โลกให้สิ้นกิเลสไปตามๆกันได้เช่นพระสาวกอรหันต์มีจำนวนมากมายล้วนแล้วแต่ตามเสด็จตามร่องรอยที่พระเจ้าทรงบำเพ็ญมาและสั่งสอนสัตว์โลกให้รู้ตามเห็นตามก้าวไปตามนั้นรู้เห็นไปตามนั้นเติมเป็นศาสนาที่เลิศเลอที่สุดแล้วในชีวิตของชาวพุทธเรานับว่าเป็นผู้มีวาสนาเรียกว่าเหมาะสมที่สุดกับศาสนาพุทธเราเวลานี้เพราะคำสั่งสอนคือแบบแปลนแผนผังทางเดินยังมีอยู่อย่างสมบูรณ์ขอให้ตั้งใจปฏิบัติตามแบบแปลนแผนผังที่แสดงไว้แล้วนี่แหละบุญจะเป็นบุญบาปจะเป็นบาปตามที่บอกไว้นั้นเป็นอื่นไปไม่ได้นะถ้าใครฝืนเรื่องไม่ให้ทำบาปยังฝืนทำอยู่ก็เรียกว่าฝืนไปฆ่าตัวเองนั่นแหละว่าเดินตามทางพระเจ้าก็เรียกว่าตามเสด็จนะนี่เทศตัวแล้วยังขึ้นอีกนะนี่เอาละหยุดไปพอ นี่น้ำอะไรเนี่ยฮะนี่น้ำอะไรเนี่ยฮะอะไรมาก็กินดะไปเลยอันนี้ก็ดีกินจนอิ่มแล้วถึงวันน้ำอะไรหัวตาลสดครับผมฮะตาลสดครับวันนี้เทศธรรมะยังประทางพระรู้สึกจะสูงไปหน่อยเพื่อให้เป็นประโยชน์ทั่วถึงกันแล้วพระเราก็อย่างที่ขึ้นต้นเบื้องต้นนั้นนะพระกรรมฐานขี้เกียจภาวนาเป็นพระปลอมไม่มีสถานที่ทำงานคือพระกรรมฐานขี้เกียจทางจงกรมไม่มีนี่เดินไปตามวัดนี่หาทางจงกรมไม่ค่อยมีแสดงให้เห็นชัดว่าพระวัดนี้ขี้เกียจไม่ได้สนใจกับภาวนานอกจากสนใจในการสั่งสมกิเลสเหมือนโลกทั่วไปเท่านั้นนี่เป็นอย่างนั้นนะไม่เป็นอย่างอื่นนะวัดกรรมฐานแท้ๆต้องมีสถานที่ทำงานคือทางจงกรมถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ต้องชำระกิเลสดังที่แสดงมาแล้วนี้ถึงถูกต้องนะอย่าตื่นโลกตื่นสงสารเราเป็นพระเพื่อหาทางแหวกว่ายออกจากโลกจากสงสารยังไปเป็นบ้ากับโลกเขาอยู่หรือไม่สมควรอย่างยิ่งนะพระปฏิบัติเราเอาให้จริงให้จังที่หน้าที่การงานของพระมีแต่เดินจงกรมนั่งสมาธิด้วยความมีสติระมัดระวังสังรวมตนอยู่ตลอดเวลานี่คืองานของพระนะให้พากันจำเอาไว้นะเทศไปมันก็โมโหเหมือนกันนะก็มันไม่ใช่พระอิฐพระปูนมันก็โมโหไปนะสิหัวยังดีที่ไม่ฆ่าคนเท่านั้นเองมีดีอยู่หน่อยหนึ่งนะไม่ฆ่าคนมีแต่โมโหเฉยๆนั่นทองคำเอาได้มาทองคำนี้ก็จะเอาเข้าคลังหลวงแต่รอไว้จนกระทั่งถึงครบสมควรที่จะเข้าคลังหลวงเราถึงจะเข้าถ้ายังไม่พอเข้าเราก็ยังต้องรอไว้วันนี้เล่งัดพระไตรปิฎกออกมาแล้วนะวันนี้นะ วันนี้งัดพระไตรปิฎกออกมาแล้วปกติไม่ค่อยพูดถึงล่ะเทศนี่เทศดะเลยหากไม่ได้พูดถึงพระไตรปิฎกวันนี้งัดออกมาซะบ้างงัดออกมาเพราะอะไรอย่าให้พูดเถอะ มันควรงัดก็งัดออกมาสิกิเลสจะมาท้าทายไม่ได้